ก๊วยรักที่ไม่ร่วงโรยเมื่อถึงเทศกาลกินเจหลายคนอาจนึกถึงเต้าหู้เห็ดหอมหรือผักกาดดองแต่ยังมีของเจอีกอย่างที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งรักนิรันดร์แปะก๊วยว่ากันว่าแปะก๊วยเป็นพันไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอยู่มายาวนานกว่า100 ล้านปีชาวจีนจึงเชื่อว่ามันคือสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคงและชีวิตที่ยืนยาวมีตำนานเล่าว่าหญิงสาวผู้หนึ่งดูแลต้นแปะก๊วยของคนรักที่ออกรบไม่เคยหวนกลับจนวันหนึ่งต้นไม้ทั้งสองกลับรวมรากเป็นหนึ่งเดียวกลายเป็นต้นแห่งความรักนิรันดร์ที่ยังคงยืนต้นอยู่ตราบวันนี้ในตำรายาจีนแปะก๊วยถือเป็นยาอายุวัฒนะช่วยบำรุงสมองบำรุงปอดและขับเสมหะช่วงกินเจจึงนิยมใส่ในของหวานเพื่ออวยพรให้รักยืนยาวสุขภาพแข็งแรงและใจสงบเย็นแปะก๊วยต้นไม้ที่มีเรื่องราวของความรักความทรงจำและความงดงามของชีวิตแล้วคุณล่ะปีนี้ได้กินเมนูแปะก๊วยเจหรือยัง